อนถึงสเปกิจเนี่ยบ่5 บาทนี่กิจแต่ชกยุดnơi tầng nắng thếบ่ในตั้นนั่งผมเลยเชิญมันพอตื้อ
น้องติดทำไมจึงมันเป็นน้องใจหมดใจหมดใจใจหมดใจเป็นน้องใจมาให้ไปเนี่ยแม่ถึงหมดถามแบบนี้เนี่ยน้องใจ Không chạy kia bóng. cái con cái không Tại cái thơi kia trong nhà can đây kia. cái bố không Ờ. không